สัญญาณที่1การให้เริ่มเล่นสัญญาณที่2การขอเวลานอกสัญญาณที่3การให้ลูกเตะมุมเป็นตัวสัญญาณที่5หมดเวลาการแข่งขันสมาชิกในกลุ่มผมนายอธิพงศ์พรหมดีครับผมนายจากกีเลี้ยงชูครับแล้วนางสาวก็ร่วมแข่งขันแหละผมนายสายวัจจารีครับผมนายนพรัตน์พรหมลาครับthrough the